นานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินหลาย10 ไร่ครอบครัวนี้มีลูก3 คนคือลูกชายคนโตลูกสาวคนกลางและต่อมาเมื่อผู้เป็นพ่อแต่งงานใหม่หลังจากเมียคนแรกตายไปเขาก็ได้ลูกชายเพิ่มอีก1 คนเขาเลี้ยงดูลูกๆเป็นอย่างดีและให้ลูกได้ฝึกทำงานตั้งแต่เล็กเพื่อที่ว่าโตไปจะได้รู้คุณค่าของเงินไม่เอาแต่กินมรดกเก่าที่พ่อสร้างเอาไว้ให้คนเป็นพ่อซื้อวัวมาฝูงหนึ่งมีจำนวนหลาย10 ตัวให้ลูกชายคนโตเป็นคนรับผิดชอบและลูกสาวคนกลางนั้นก็ให้ดูแลงานบ้านงานเรือนส่วนลูกชายคนเล็กอายุน้อยกว่าใครจึงยังไม่ต้องทำงานอะไรครอบครัวนี้อยู่กันอย่างมีความสุขจนกระทั่งผู้เป็นพ่อและเมียใหม่ป่วยด้วยโรคร้ายและเจ็บหนักจวนเจียนจะตายก่อนตายผู้เป็นพ่อได้เรียกลูกชายคนโตเข้ามาสั่งเสียลูกเอ้ยเจ้าเป็นลูกชายคนโตต้องดูแลน้องให้ดีน้องสาวของเจ้าจงหาเจ้าบ่าวที่เหมาะสมกับน้องมาแต่งงานด้วยได้จ้ะพ่อลูกชายคนโตรับปากพ่อจ๋าพ่ออยู่กับพวกเราก่อนได้ไหมลูกสาวคนกลางร้องไห้ฟูมฟายไม่ต่างจากน้องชายคนเล็กที่ทั้งกอดพ่อและแม่ร่ำไห้แม่จ๋าอย่าเป็นอะไรไปนะลูกชายคนเล็กเข้าไปกอดแม่ฝ่ายลูกชายคนโตเมื่อได้เห็นน้องชายต่างแม่แล้วก็อดรู้สึกชิงชังไม่ได้เขาไม่เคยรักน้องชายคนนี้เพราะคิดว่าหลังจากแม่ของเขาตายจากไปได้ไม่นานพ่อก็แต่งงานใหม่และมีลูกใหม่เขากลัวว่าพ่อจะลืมเขากับน้องสาวจึงไม่เคยรักน้องคนเล็กแต่แกล้งทำดีกับน้องต่อหน้าพ่อและแม่ใหม่เท่านั้นแบ่งสมบัติให้เท่าๆกันนะน้องสาวเจ้าหากแต่งงานไปก็จงให้สมบัติติดตัวน้องไปบ้านเจ้าบ่าวด้วยเพื่อที่เขาจะได้ไม่ดูถูกน้องของเจ้าได้จ้ะพ่อลูกชายคนโตรับปากด้วยความเต็มใจเพราะเขารักน้องสาวมากส่วนน้องชายคนเล็กของเจ้าจงแบ่งวัวให้น้องและแบ่งที่ดินให้แก่น้องด้วยเพื่อน้องแต่งงานมีครอบครัวไปจะได้เป็นทุนในการสร้างครอบครัวเพราะเขาต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวคราวนี้ลูกชายคนโตไม่ได้รับปากแต่พยักหน้าแทนและในตอนนั้นเองทั้งพ่อและแม่ต่างก็ขาดใจตายลงต่อหน้าพี่น้องทั้ง3 คนงานศพของพ่อกับแม่นั้นลูกชายคนโตจัดให้พอเป็นพิธีไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่ทุกคนคาดเอาไว้เขาบอกใครต่อใครถึงเหตุผลของการจัดงานแบบพอประมาณคนตายไปแล้วจะจัดอะไรนักหนาให้สิ้นเปลืองเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเสียเปล่าๆเขาเอ่ยว่าอย่างนั้นแม้น้องสาวและน้องชายจะทักท้วงแต่เขาก็ไม่ยอมฟังเมื่องานศพผ่านพ้นไปพี่ชายคนโตก็เริ่มจัดการทรัพย์สินมรดกต่างๆโดยเริ่มจากจัดการปลูกบ้านเช่าในที่ดินว่างเปล่าของพ่อแม่เพื่อให้คนมาเช่าและบางส่วนก็ทำเป็นตลาดกินค่าเช่าแผงจากพ่อค้าแม่ค้าเขาแบ่งเงินให้น้องใช้พอประมาณไม่น้อยแต่ก็ไม่มากพอจะเก็บเป็นทุนรอนไว้ทำอะไรต่อได้เมื่อเวลาผ่านไปก็มีหนุ่มต่างบ้านมาสู่ขอน้องสาวชายผู้พี่ได้สืบดูแล้วก็พบว่าครอบครัวของหนุ่มคนนั้นมีฐานะดีจึงยอมให้คบหากับน้องสาวและแต่งงานกันในที่สุดในวันแต่งงานเขาได้มอบเครื่องทองให้น้องสาวเป็นของขวัญวันแต่งแต่ก็ไม่ได้แบ่งที่ดินหรือให้เงินส่วนใดเพิ่มอีกฝ่ายน้องสาวก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเพราะคิดว่าเครื่องทองที่เธอได้รับก็เพียงพอแล้วอีกทั้งทางบ้านสามีก็พอจะมีฐานะหลังพิธีแต่งงานเสร็จเธอจึงแยกตัวไปอยู่กับสามีเมื่อน้องสาวคนกลางแยกเรือนออกไปแล้วน้องชายคนเล็กที่กำลังเป็นหนุ่มเต็มตัวก็เริ่มชอบพอกับหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านเธอเป็นลูกของคนยากจนพ่อแม่ของเธอมีอาชีพรับจ้างทั่วไปไม่มีงานเป็นหลักแหล่งน้องชายเห็นว่าตนเองได้คบกับหญิงสาวมาระยะหนึ่งแล้ว
จึงเอ่ยปากขอเงินพี่ชายเพื่อเป็นสินสอดไปขอหญิงสาวแต่งงานพี่ฉันจะแต่งงานแล้วฉันขอเงินพี่ไปเป็นค่าสินสอดหน่อยสิไม่ให้หรอกอ้าวทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะก่อนตายพ่อก็สั่งพี่ไม่ใช่เหรอให้แบ่งทรัพย์สินกับน้องเท่าๆกันน้องชายทวนคำพูดของพ่อให้พี่ฟังแต่คนเป็นพี่ก็ทำหูทวนลมจะแบ่งอะไรในเมื่อทรัพย์สินทั้งหมดที่พ่อหามาได้นั้นก็หามาพร้อมกับแม่ของฉันไม่ใช่แม่ของแกเสียหน่อยแม่แกมาทีหลังแล้วมาชุบมือเปิบแกก็เหมือนกันเป็นลูกคนเล็กที่พ่อรักนักรักหนางานการอะไรก็ทำไม่เป็นพ่อเอาแต่บอกว่าแกยังเด็กยังไม่ให้ทำงานอะไรแต่ดูฉันสิที่ทำงานตัวเป็นเกลียวฉันก็สมควรมีสิทธิ์ในทรัพย์สินทั้งหมดของพ่อพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะยังไงฉันก็เป็นน้องพ่อเดียวกับพี่นะน้องชายร้องทวงขึ้นมาไม่รู้ละถ้าเองอยากแต่งงานก็ไปสู่ขอเขาเองฉันจะใจดียกวัวให้ตัวหนึ่งเป็นค่าสินสอดเท่านี้พ่อแม่ของผู้หญิงนั่นก็คงดีใจแทบตายแล้วละมังพี่ชายพูดออกมาแบบเย้ยหยันฝ่ายน้องชายได้แต่น้ำตาตกในพูดไม่ออกยิ่งได้ยินคำพูดสุดท้ายของพี่ก็ยิ่งเจ็บช้ำน้ำใจอ๋อไหนๆแกก็คิดจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็จงย้ายออกจากบ้านนี้ไปเสียอย่ามาอยู่รวมกับฉันอีกถือว่าแกต้องไปสร้างครอบครัวใหม่แล้วก็ไปก่อร่างสร้างตัวเอาเองก็แล้วกันเฮ้ยใครอยู่แถวนั้นบ้างเอาเสื้อผ้าน้องชายเข้ามาให้หน่อยเขาจะออกจากบ้านวันนี้แล้วพี่ชายตะโกนสั่งคนงานไม่นานคนงานในบ้านก็หอบเอาเสื้อผ้าของน้องชายคนเล็กมาวางไว้ให้น้องชายต้องเดินคอตกออกจากบ้านพร้อมน้ำตาในมือข้างหนึ่งสะพายหอบเสื้อผ้าอีกมือก็จูงวัวตัวผอมเกร็งที่พี่ชายเขาขายมันไม่ได้เพราะมันอ่อนแอและขี้โรคน้องชายเดินมาถึงบ้านหญิงสาวที่เขารักและเล่าให้เธอกับครอบครัวฟังทุกคนไม่มีใครรังเกียจที่เขามีเพียงวัวหนึ่งตัวกับเสื้อผ้าเท่านั้นต่างก็ต้อนรับเขาในฐานะเขยของบ้านชายหนุ่มช่วยพ่อตาแม่ยายรับจ้างทำงานทุกอย่างเพื่อที่จะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวแต่ก็ไม่เคยพอเพราะแม่และพ่อของหญิงสาวเจ็บอดๆแอดๆอยู่ตลอดต้องใช้เงินซื้อยามารักษาเขาหาเงินได้เท่าไหร่ก็ไม่พอซ้ำร้ายวัวตัวน้อยที่พี่ชายให้มาแบบเสียไม่ได้พอเลี้ยงมันได้ไม่นานมันก็มาตายจากไปอีกเป็นอันว่าเขาใช้ประโยชน์อันใดจากมันไม่ได้เลยชายหนุ่มได้แต่ทดท้อใจและยิ่งท้อแท้มากขึ้นไปอีกเมื่อพ่อตาและแม่ยายตายจากไปซ้ำเมียของเขาก็กำลังท้องแก่ใกล้คลอดขึ้นทุกวันเมื่อเห็นว่าตนเองกำลังลำบากและลูกน้อยที่เกิดมาก็จะมาลำบากไปด้วยเขาจึงบากหน้ากลับไปหาพี่ชายหวังจะให้พี่ชายช่วยเหลือพี่ฉันมาขอเงินพี่สักหน่อยตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลยพ่อตาแม่ยายฉันก็เพิ่งตายไปเงินทองที่ฉันไปรับจ้างมาได้ก็หมดไปกับค่ารักษาและค่าจัดงานศพแล้วเฮ้อแกมีหน้าอะไรมาขอฉันแกอยากมีครอบครัวเองฉันไม่ได้ร้องขอให้แกมีเสียหน่อยพี่ชายอย่างนั้นพลางยกแหวนทองขึ้นมาเช็ดถูทำความสะอาดเบื้องหน้าของเขามีถาดใส่สร้อยทองและแหวนเพชรพลอยมากมายอันเป็นทรัพย์สินที่พ่อเคยสร้างเอาไว้และเขาได้แบ่งให้น้องสาวไปแค่นิดหน่อยส่วนน้องชายไม่ได้รับเลยน้องชายคิดว่าขอแค่แหวนทองวงเล็กๆก็เพียงพอแล้วเพื่อที่จะเตรียมเอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายให้กับลูกที่กำลังจะเกิดโธ่พี่น่าจะเห็นใจกันบ้างพี่ก็รู้มีลูกมีเมียมันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วใครใช้ให้แกไปหาเรื่องลำบากเล่าดูอย่างฉันสิอยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกเมียมาให้รำคาญใจหรือมาคอยแย่งเงินทองของฉันไปใช้พี่ชายพูดอย่างคนเห็นแก่ตัวที่สุดสุดท้ายน้องชายก็ต้องคอตกเดินออกจากบ้านหลังใหญ่โตของพี่ไป
โดยไม่มีอะไรติดมือไปมากกว่าข้าวสารถุงเล็กๆที่พี่เขาทำทีเป็นใจดีแบ่งปันให้ทั้งที่มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆที่เขามีอย่างมากมายมหาศาลชายหนุ่มกลับมาถึงบ้านก็เล่าให้เมียฟังอย่างสิ้นหวังเมียของเขาบอกให้อดทนและอย่าท้อแท้ตอนนี้ไม่มีงานรับจ้างก็ให้เขาไปหาปลาในทะเลสาบใกล้หมู่บ้านนำมาขายเป็นรายได้เสียก่อนเอาไว้มีลู่ทางทำกินอย่างอื่นแล้วค่อยขยับขยายชายหนุ่มได้ฟังก็เลิกเศร้าเขาคิดได้ว่าหากมัวแต่นั่งท้อมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาจึงออกไปทอดแหหาปลาในทะเลสาบน้ำจืดที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนักแต่อนิจจาวันนั้นทั้งวันเขาหาปลาไม่ได้เลยจนกระทั่งตะวันบ่ายคล้อยเขาทอดแหครั้งสุดท้ายแต่พอจะสาวแหขึ้นเรือก็ปรากฏว่าแหนั้นหนักเหมือนถูกถ่วงด้วยอะไรบางอย่างชายหนุ่มคิดว่าเขาต้องได้ปลาตัวใหญ่เป็นแน่และคงจะขายได้เงินหลายบาทเขาพยายามสาวแหจนขึ้นมาได้สำเร็จเพราะว่าเขากลับไม่พบปลาตัวใหญ่แต่กลับกลายเป็นหม้อดินเผาแทนปะโถเอ้ยแล้วข้าจะเอาหม้อดินเผามาทำอะไรนี่เขาทั้งสิ้นหวังและรู้สึกหัวเสียชายหนุ่มกำลังจะทุ่มหม้อดินเผาลงน้ำเหมือนเดิมแต่จู่ๆก็คิดขึ้นได้ว่าบางทีเขาอาจจะใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างน้อยๆก็ใช้หม้อดินเผามาหุงหาอาหารและทำขนมเขาจึงสู้อุตส่าห์แบกมันขึ้นบ่ากลับบ้านพร้อมกับแหหาปลาของเขาคืนนั้นชายหนุ่มนอนหลับแล้วฝันไปว่ามีชายแก่ลอยออกมาจากหม้อดินเผาและบอกเขาว่าต่อไปนี้เขาจะโชคดีและร่ำรวยแล้วข้าจะรวยได้ยังไงทุกวันนี้ข้าวสารแทบจะไม่มีกรอกหม้อเลยข้าบอกเองว่าจะรวยก็ต้องรวยสิวะฟังข้านี่เองรู้ไหมว่าหม้อดินเผาใบนี้เป็นหม้อดินเผาวิเศษมันสามารถบันดาลของวิเศษให้กับเองได้ชายแก่ท่าทางใจดีบอกอย่างนั้นแต่ชายหนุ่มก็ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกันเป็นไปได้สิเอ็งมาดูอะไรนี่แค่เอ็งเอามือลูบหม้อแล้วก็บอกว่าหม้อดินเผาขอของที่ข้าต้องการด้วยเถิดแล้วเอ็งก็จะได้สิ่งที่เอ็งต้องการที่สุดในตอนนี้ชายแก่ลองทำให้ดูแล้วก็มีข้าวสารออกมาจากหม้อดินเผาจริงๆข้าวสารข้าแทบไม่มีข้าวสารกรอกหม้อจริงๆในตอนนี้ข้าจะมีข้าวเอาไว้หุงกินแล้วชายหนุ่มดีใจอย่างสุดแสนที่จะไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปแล้วนั่นไงเห็นไหมหม้อจะบันดาลสิ่งที่เหมาะสมกับเจ้าและบันดาลสิ่งที่เจ้าต้องการในขณะที่ชายแก่กำลังพูดข้าวสารก็ยังคงเพิ่มพูนขึ้นจนล้นหม้อชายหนุ่มเห็นแล้วก็ตกใจรีบละล่ำละลักถามตาข้าวสารมันล้นหม้อแล้วข้าจะต้องทำยังไงดีเอ็งก็ไปหากระสอบหากระบุงมาใส่ข้าวสารเก็บไว้สิพอได้เยอะก็เอาไปขายเอ็งจะได้มีเงินไงล่ะชายแก่พูดแนะนำอย่างนั้นจริงด้วยสิตาขอบใจตามากนะจ๊ะแล้วถ้าข้าต้องการจะพอล่ะข้าจะบอกให้หม้อหยุดทำงานได้ยังไงง่ายนิดเดียวเอ็งก็แค่พูดกับหม้อดินเผาเพราะๆว่าพี่หม้อดินเผาจ๋าพี่จงหยุดได้แล้วจ้ะแค่นี้หม้อดินเผาก็จะหยุดทำงานชายชราสอนวิธีใช้หม้อดินเผาให้จนเสร็จสับแล้วก็ลอยหายวับไปกับตาชายหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วรีบลงจากเตียงนอนวิ่งไปที่มุมหนึ่งของบ้านที่เขาใช้เป็นที่ทำอาหารจากนั้นก็ลองทำตามที่ชายชราบอกเขาพูดกับหม้อบอกให้หม้อบันดาลสิ่งที่เขาต้องการจากนั้นก็เกิดข้าวสารขึ้นในหม้อจริงๆข้ารอดแล้วเขากระโดดโลดเต้นไปทั่วบ้านด้วยความดีใจจนเมียของเขาตื่นขึ้นมาเจอชายหนุ่มจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังและสาธิตให้เมียของเขาดูเมียของเขาจึงเชื่ออย่างสนิทใจคืนนั้นเขาไม่ยอมหลับยอมนอนเอาแต่คอยใช้กระสอบรองข้าวสารจากหม้อดินเผาเพื่อเตรียมเอาไปขายที่ตลาดในวันรุ่งขึ้น
ชายหนุ่มขายข้าวสารจนมีเงินเก็บมากพอสำหรับตนเองและภรรยาที่เพิ่งจะคลอดลูกเขายังคงขอข้าวสารจากหม้อดินเผาและนำไปขายอยู่อย่างสม่ำเสมอจนมีฐานะพอมีพอกินและร่ำรวยในที่สุดพี่ชายของเขาเกิดได้ยินว่าจู่ๆน้องชายก็รวยขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาเขาจึงรีบไปแอบดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายของเขาและเขาก็พบว่าน้องชายของตนมีหม้อดินเผาวิเศษนั่นเองเขาแอบดูด้วยความอิจฉาริษยาจนพบว่าน้องชายร้องขอของที่ต้องการจากหม้อดินเผาเขาก็ตาลุกวาวจากนั้นก็รีบกลับบ้านโดยไม่ทันได้ดูว่าหากต้องการจะหยุดการทำงานของหม้อดินเผาจะต้องทำอย่างไรบ้างและแล้วในวันต่อมาเมื่อน้องชายน้องสะใภ้และหลานชายของเขาออกไปที่ตลาดเพื่อขายข้าวสารพี่ชายก็ได้แอบเข้ามาขโมยหม้อดินเผาไปเขารีบนำหม้อกลับมาบ้านแล้วตั้งใจจะลองขอสิ่งของจากหม้อดินเผาดูฮ่าฮ่าคอยดูเถอะข้าจะรวยให้มากกว่าเดิมเสียอีกพี่ชายจอมงกฝันเพ้อถึงวิมานกลางอากาศพลางมองไปที่หม้อดินเผาในมือเอาละนะข้าจะขอแล้วนะหม้อดินเผาจงบันดาลสิ่งของที่ข้าต้องการมากที่สุดด้วยเถิดพี่ชายจอมงกเอ่ยกับหม้อใบนั้นปรากฏว่าสิ่งที่ออกจากหม้อมานั้นไม่ใช่ข้าวสารแต่กลับกลายเป็นเกลือจำนวนมากเฮ้ยทำไมเป็นเกลือทำไมข้าไม่ได้ข้าวสารเขาเอ่ยถามด้วยความงุนงงแต่กระนั้นความงกก็ทำให้เขาคิดว่าได้เกลือก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเกลือก็ขายได้เขาจึงรีบไปหากระสอบมารองเกลือเอาไว้หม้อดินเผาวิเศษยังคงผลิตเกลือออกมาเรื่อยๆจนกระสอบในบ้านของพี่ชายจอมงกไม่พอที่จะใส่เกลือแล้วเฮ้ยข้าไม่มีกระสอบจะใส่เกลือแล้วจะเอาอะไรใส่ดีล่ะเนี่ยหยุดทำงานสักทีสิไอ้หม้อเขาตะโกนใส่หม้อเสียงดังเพราะเกลือเริ่มล้นออกมาจากหม้อดินเผาเรื่อยๆแต่หม้อดินเผาก็ยังไม่หยุดทำงานมันยังผลิตเกลือออกมาเรื่อยๆจนเต็มห้องครัวและเริ่มลามออกมายังห้องนั่งเล่นพี่ชายจอมงกยืนอยู่บนกองเกลือที่เริ่มพอกพูนสูงขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยข้าบอกให้หยุดสักทีสิวะไอ้หม้อบ้าเขาร้องด่าหม้ออย่างเกรี้ยวกราดแต่หม้อก็ยังไม่หยุดทำงานมันยังคงผลิตเกลือต่อไปจนเขาต้องกระโดดหนีลงมาจากกองเกลือไม่นานนักเกลือก็เต็มห้องครัวจนล้นไปถึงเพดานห้องลามมาที่ห้องนั่งเล่นชายจอมงกก็วิ่งหนีขึ้นไปที่ชั้น2ของบ้านแต่เกลือก็ยังคงเพิ่มพูนมากขึ้นจนเต็มบ้านชั้นล่างลามไปยังชั้นบนช่วยด้วยโว้ยใครก็ได้ช่วยทีช่วยหยุดไอ้หม้อบ้าๆนี่ทีเขาร้องขอความช่วยเหลือคนงานที่อยู่ในสวนพอได้ยินก็พากันวิ่งมาดูแต่ก็ไม่มีใครรู้วิธีหยุดหม้อจนตอนนี้เกลือทะลักเข้าเต็มบ้านไปหมดแล้วชายจอมงกกระโดดหนีออกจากบ้านทางหน้าต่างชั้น2คนงานก็พากันวิ่งหนีไม่ต่างกันเกลือนั้นอัดล้นเต็มบ้านจนฝาบ้านนั้นส่งเสียงดังเอี๊ยดอาร์ตจะพังแหล่ไม่พังแหล่โอ้บ้านสวยๆของข้าจะพังเสียแล้วไอ้หม้อบ้าเพราะเองแท้ๆหยุดสักทีสิโว้ยเขาร้องไห้คร่ำครวญเมื่อประตูบ้านหลุดออกมาไม่ต่างจากบานหน้าต่างที่เริ่มหลุดออกมาทีละบานทีละบานจนหลุดหมดทุกบานจากนั้นเกลือก็เริ่มทะลักออกมาจากหน้าต่างและประตูไหลเข้าสู่สวนหน้าบ้านของเขาตะโกนร้องเรียกหาคนให้มาช่วยหยุดการทำงานของหม้อดินเผาและคนที่วิ่งเข้ามานั้นก็คือน้องชายของเขานั่นเองน้องชายของเขากลับมาจากตลาดแล้วไม่พบหม้อดินเผาจึงรีบไปสอบถามเพื่อนบ้านว่าเห็นใครมาด้อมๆมองๆแถวบ้านเขาหรือไม่พอรู้ว่าเป็นพี่ชายก็รีบตามมาทันทีและก็พบว่าบ้านของพี่เต็มไปด้วยเกลือในตอนนั้นเองบ้านหลังงามของพี่ชายก็พังคลืนลงมาต่อหน้าต่อตาโอ้บ้านของข้าพังแล้วใครจะเอาไอ้หม้อบ้านนี้ไป
ก็เอาไปเลยข้าไม่อยากได้มันแล้วหมดกันแล้วข้าต้องสร้างบ้านใหม่แถมต้องเก็บเกลือไปทิ้งอีกโอ้ไม่น่าเลยชายจอมงกทรุดตัวลงร้องไห้โฮโฮทั้งเสียดายบ้างที่พังทลายลงแล้วเกลือก็ทะลักออกมาจนเต็มสวนและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆน้องชายเขารีบอ้อมไปทางด้านหลังเศษซากของบ้านที่เคยเป็นห้องครัวของพี่ชายแม้จะมองไม่เห็นหม้อแต่เขาก็แอบไปร้องบอกให้หม้อหยุดทำงานหม้อจ๋าพี่ข้าได้รับบทเรียนแล้วหม้อจงหยุดทำงานเถอะจ้ะทันใดนั้นเองเกลือก็ไม่เพิ่มจำนวนขึ้นอีกน้องชายเขาสั่งให้คนงานออกไปบอกคนในหมู่บ้านให้หากระสอบมาโกยเกลือเอาไปเก็บไว้ใช้ไม่นานนักชาวบ้านก็พากันนั่งรถเข็นมาบ้างนั่งเกวียนมาบ้างมาช่วยกันโกยเกลือใส่กระสอบแล้วเอากลับไปบ้านของตนใช้เวลาเพียงไม่นานเกลือก็หมดไปจากบริเวณที่เคยเป็นบ้านของพี่ชายเขาชายหนุ่มไปค้นใต้เศษซากบ้านก็เจอหม้อดินเผาที่ยังไม่แตกหรือบุบสลายเขาเอามันห่อใส่ผ้าแล้วสะพายไว้ที่หลังยืนมองบ้านของพี่ชายที่พังทลายลงหลงเหลือแต่เศษซากแล้วเขาก็เข้าไปปลอบใจพี่ชายพวกชาวบ้านขนเกลือไปหมดแล้วพี่ก็ไปคุมคนงานหาหีบสมบัติของพี่ก่อนพอเจอแล้วก็ให้พวกคนงานเอาไปไว้ที่บ้านของข้าแล้วพี่ก็ไปอยู่ดูแลสมบัติพวกนั้นที่บ้านของข้าก่อนก็แล้วกันหลังจากนั้นก็ค่อยให้ช่างมาปลูกบ้านใหม่เถอะนะขอบใจแกมากนะพี่ชายจอมงกเอ่ยออกมาด้วยความซาบซึ้งใจน้องชายและเดินตามหลังน้องชายไปโดยที่ตนเองมีเพียงเสื้อผ้าติดตัวไปเท่านั้นคนงานก็ช่วยกันแบกหีบสมบัติตามหลังมาชายจอมงกไม่ได้คิดห่วงว่าน้องชายจะฮุบสมบัติของตนเพราะบ้านช่องของน้องชายก็ใหญ่โตมากเมื่อมาถึงน้องสะใภ้ก็จัดเตรียมอาหารและเสื้อผ้าเอาไว้ให้อย่างดีทั้งสำหรับเขาและคนงานเขาได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่และได้กินอาหารรสเลิศเขารู้สึกผิดมากที่เคยใจร้ายกับน้องชายและน้องสะใภ้สุดท้ายก็สารภาพผิดที่มาขโมยหม้อดินเผาไปจากน้องชายข้าขอโทษเจ้าด้วยที่ผ่านมาข้าใจร้ายกับเจ้ามากแล้วยังมาขโมยหม้อวิเศษของเจ้าไปอีกไม่เป็นไรหรอกพี่เพราะตอนนี้ข้าไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองพี่แล้วส่วนเรื่องหม้อนั่นตอนนี้ข้าเองก็ไม่ต้องการมันอีกแล้วล่ะเมื่อครู่นี้ตอนที่พี่กำลังกินข้าวข้าได้เอามันไปคืนที่มันเคยอยู่แล้วเจ้าไม่เสียดายมันหรือไม่เสียดายหรอกข้ามีมากพอแล้วไม่รู้ว่าจะอยากได้อยากมีเพิ่มอีกทำไมข้าสงสัยเหลือเกินว่าทำไมหม้อถึงได้บันดาลข้าวสารให้เจ้าแต่ทำไมพอข้าขอหม้อกลับบันดาลเกลือให้ข้าเองก็ไม่รู้แต่ข้าเชื่อว่าหม้อนี้เป็นหม้อวิเศษสิ่งวิเศษที่อยู่ในหม้อคงจะรู้ว่าควรมอบสิ่งใดให้กับใครคำพูดของน้องชายทำให้พี่ชายรู้สึกเหมือนโดนต่อว่าเพราะเขาเองก็มีมากพออยู่แล้วแต่ยังโลภมากไม่รู้จักพอและนั่นทำให้เขานึกสงสัยว่าเพราะอย่างนี้หรือไม่หม้อถึงได้บันดาลสิ่งที่เขาไม่ต้องการให้มาสงสัยผู้วิเศษที่อยู่ในหม้อคงจะต้องการสั่งสอนข้าไม่ให้โลภมากเกินไปเพราะข้าเองก็มีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่ควรจะงกหรืออยากได้อะไรที่ไม่ใช่ของตนอีกและอีกอย่างเมื่อมีมากข้าก็ควรจะรู้จักแบ่งปันบ้างชายจอมงกนึกถึงตอนที่น้องชายบอกให้เพื่อนบ้านมาช่วยกันขนเกลือเอาไปกินไปใช้หากชาวบ้านไม่มาช่วยกันขนเกลือไปป่านนี้เกลือยังคงมีมากมายอยู่ที่บ้านเขาก็คงจะไม่สามารถหาหีบสมบัติได้ง่ายอย่างนี้แน่นอนนับจากเหตุการณ์ครั้งนี้พี่ชายจอมงกก็เหมือนได้รับบทเรียนอันแสนมีค่าเขาไม่เป็นคนงกและเห็นแก่ตัวอีกแล้วหลังจากสร้างบ้านใหม่เขาก็แต่งงานมีครอบครัวมีลูกและหมั่นทำบุญบริจาคทานอยู่เสมอแถมยังแบ่งสมบัติให้กับน้องทั้งสองอย่างเท่าเทียมกันอีกด้วย